สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเสียงเรียกเก้ากันนะครับของ AIS Super Smart Plus คูณ3ตัวใหม่ครับผมอันดับแรกเรามีฟูเจนะครับแล้วก็เข้าไปฟูเจแล้วก็เราจะโหลดเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่เราครับแล้วก็เข้าไปที่เพลงที่เราโหลดมาครับผมนี่มีเพลงอะไรเราก็ตั้งนะนี่มันจะไม่ขึ้นให้แต่เราจะเข้าไปในนี่เสร็จแล้วก็กวนๆไปรับสายเร็วรอพ่อมึงตายได้ดิเหรอไอ้สัสมึงจะรับไม่แล้วก็เราก็ไปที่ใช้เป็นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วก็ปฏิการตั้งค่าครับเข้าไปแล้วก็โปรไฟล์เสียงกดเย่ไว้ก็ปล่อยแค่ไขนี่ครับเสียงเรียกเก้าเรียกการแจ้งเตือนกดเข้าไปนี่เราจะเอาเป็นอันนี้นะครับเพราะผมมันก็มาครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับ